สุดยอดเลยพี่น้องไหนครับกุ้งใหญ่กับมีกุ้งไงกุ้งใหญ่กับว่ามึงเนี่ยโอ้กุ้งใหญ่ตัวสุดยอดพี่น้องปางว่าครับพี่น้องเอามาดิโอ้คักจับด้วยมือเปล่าอย่างเดียวล้วนๆเลยมือเปล่าเขียนเข้าไปมือเปล่าล้วนๆจับมือเปล่าล้วนๆเลยเว้ยถ่ายวิดีโอออกก่อนให้เป็นหลักฐานโอ้บ่ได้ใส่แหเลยตัวนี้โอ้ขึ้นดีจังวะโอ้คุณพี่น้องน้ำขึ้นได้แบบปลาประหลาดโอ้ไปเลยเลื่อมถุงเยอะอยู่น้องผุนเด้อถุงเยอะอยู่รถครับสีแดงเอามาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจะเข้ากันจะ10 นาทีกันโอ้งมออกซื่อดิป้าดพุ่นน่ะงมออกซื่อนี่เก็บเอาไว้แต่ไปเบิ้งโอ้ปกติมันจับเอาเน้นมาปักมือมันเน่าน้ำมันบ่นี่ครับมันนอกน้ำเพราะว่าน้ำมันนอกเลยมันนอกน้ำนั่นดิตัวนึงนั่นทั้งหลังนั่นหางขาวๆนั่นเห็นบ่นั่นปลาขาวฮะปลาอีกาปลาอีเป๋ต้นปลาเป๋ปลาขาวนั่นนี่ปลาเก็บเอาซื่อๆพี่เอาปลานอกน้ำโอ้คือพ่อป้าข่อยมาแต่เจ้าเนาะคุณพระเจ้าพายเรืองูหมอเลยงูหมอซื่อๆพี่น้องตายป่ามันน้ำมันเปลี่ยนน้ำไหลโอ้งูหมอซื่อเจ้าคือบ่ลงมึงอัดวิดีโอก่อนคุณจะสะอ่อนเนาะโอ้แห่บ่ต้องวานเลยบ่ยายบ่ได้บ้านเลยงุ้มเอามันเข้ามาฟังพี่บ่มันเข้ามาฟังนี่ด่ะโอ้เดี๋ยวมีแต่ปรากฏเต็มถุงเลยบ่นั่นเต็มถุงปาดทั่วปาดนี่แต่ปรากฏล้วนๆนะพี่น้องเต็มถุงเลยมันเงียงซักสังหลังอยู่ปาดทั่วหลายครับผมไปลงห้วยอยู่เลาะไอ้บ้านพงแดงมั้งหันบ้านนั้นบ่มีครับน้ำบ่ไหลเพิ่นก็เลยส่วนว่าพี่น้องหลายสะอ่อนครับบ่ได้สะดุ้งเนาะบ่เคยมาคือกันผมก็เลยเพิ่นส่วนมาคุณบ้านแหก็ได้คือกันแต่ว่างมออกก็ได้คือกันป่านนอกน้น้ำมันเปลี่ยนมันบ่น้ำมันใบไม้ลายใบไม้มันเน่าใบไม้เน่าบ้านนี้มันไหลพัดใบไม้มาน้ำดำป่าถูกป่านอกก็ก่อนโอ้งมเอาซื้อปรากฏตัวนั้นโอ้ประมาณทายตอนตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เขาเจ้าก็ได้บ่โอ้ยมีแต่ทอแข็งผมมาว่าท่านยังว่าผมไปเอาเขาเจ้าว่าอยู่ทางผุนน้ำไหลไปเอาอยู่บ้านหนองไรว่ามีน้ำว่าไหลว่าท่านเด็กโตเพิ่นเลยว่าไปเขาเจ้าว่าอยู่ผุนมีเขาไปเอาอยู่ผุนมาสั่นก็เลยมาจำมาน้ำกระเจ้าได้ข่อยน้ำป่ามาตั้งแต่นาเท่าข่อยน้ำมาเรื่อยๆโอ้ยดินก็บ่ได้เอามาแล้วเขาแต่เหี้ยมาเต็มรถผุดจับเอาเลยตัวนี้ใหญ่มันบ่ปักมือตัวปรากฏงมเอาเลยครับพี่น้องโอ้ยบ่ต้องใส่แหเลยใส่วิ่งผมมาอยู่บางหันเอาเพิ่นคือถือวิ่งผมมาผมขี่รถมาคุณเขาจะออกเมื่อก่อนไหม
โอ้ได้หลายพี่น้องปลาน้ำเปลี่ยนโอ้โหน้ำไหลเสือ โอ้คุณน่ะนี่จะตัวงามไหมปรากฏไหม มันจะปรากฏอย่างเดียว ปรากฏล้วนๆเลยโอ้ ผู้ชายน่ะได้อยู่บ่ มันเดี๋ยวผมสิไปลงน้ำเพลินอยู่ ไม่ไปฉันได้ดังค่ะมาแม่ลูกเป๊ะ คุณครับพี่น้อง มันเอาไปแล้วบ่ โอ้หลายครับคนกันมาหลาย ได้สวรรค์ก็บ่ได้กินป่าเนาะมื้อนี้ แต่สะออนเนาะครับสะออนได้สะออน สะออนครับผมก็เคยเห็นนี่มือจับเอาไหม เอองมเอาบกดพุทถุงนี่ไหมโอ้คุณน่ะคุณมึงไงโอ้ ไทยเพิ่นเรือเปลี่ยนคันแรกไปที่เต็มมาได้แล้วเว้ยโอ้ยเรียบร้อยป่ะ โอ้หลายอย่างนะเจ้า เต็มพร้อมน้ำโต้ย อันนั้นเนาะมันน้ำเย็นตรงนี้บ่ ใส่เรือเลยโทษดึงใส่เรือเลย กูนำไปกูบุรีได้บัด บ่ แล้วฉันภาษากันบ่เข้าใจกันไหมเนี่ย อันไหนก็ผมหมดแค่เดียวนะคิวแตกคิว บ่ออกไอ้ยันทุบเอา วาดเราใส่ดีกว่าพูดถึงว่า จับไว้ใส่ได้ปลาสบายนี่ยังเป็นของแท้หมดโอ้ยลงมาดิตัวนี้ปลาตัวนี้ประหลาดตัวนั้นประหลาดตัวนี้ปลาสบายขาดออกแล้ว ปลาสบายขาดแล้วโดดเนาะ เอาแหลงมาไป เรือไปกันปั๊มไปเรื่อยๆโอ้เกิดเหตุชีวิตเอาไหม เพื่อนต่ำบริกิน ตามบ่ ทุกแจกด้วย ทุกหรือบ่ โอ้ยมาสิจับเปิดแล้วเราไว้เอาไปนะบุญหนักมันบุญหนักว้ามันไม่ใช่พ่อเลี้ยวท่านลงอยู่ หนักบาน หนักอยู่ผ่าน สุดยอดเลยพี่น้องไหนครับ กุ้งใหญ่กับมี กุ้งไง กุ้งใหญ่กับว่ามึงเลย โอ้ กุ้งใหญ่ตัว สุดยอดพี่น้องปากว่าครับพี่น้อง นี่ทีเอามาดิ โอ้คัก ได้พอดีเลยเพื่อน จับด้วยมือเปล่าอย่างเดียวล้วนๆเลย มือเปล่า เขียนเข้าไปมือเปล่าล้วน จับมือเปล่าล้วนๆเลยเว้ย